เมนูเมลอนสมูทตี้ค่ะก็วัตถุดิบที่จะต้องใช้นะคะก็จะมีเมลอนค่ะวันนี้จะใช้เป็นเมลอนสีเขียวนะคะแล้วก็ไซรัปค่ะจะใช้เป็นบราวน์ชูการ์ไซรัปนะคะน้ำแข็งค่ะแล้วก็เครื่องปั่นนะคะ ก็ปอกเปลือกเมลอนนะคะแล้วก็คว้านเมล็ดออกค่ะเมลอนวันนี้ของเราก็คือสุกมากก็เลยมีเน่านิดนึงนะคะก็ปัดออกไม่เป็นไรค่ะก็หั่นเมลอนนะคะให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะเวลาปั่นจะได้ปั่นง่ายนะคะใช้แก้ว16ออนนะคะตวงน้ำแข็งค่ะวันนี้จะทำเป็น2เสิร์ฟนะคะแล้วก็ใส่เมลอนนะคะลงไปในแก้วเพื่อใช้ตวงนะคะ2ครั้งค่ะแล้วก็ไซรัปนะคะจะใช้ไซรัป60 ml ค่ะตรงนี้นะคะถ้าใครไม่ชอบหวานก็สามารถปรับเพิ่มหรือว่าลดได้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะปั่นเลยค่ะวันนี้เราจะทำเป็น2แบบนะคะก็คือเป็นเมลอนสมูทตี้อย่างเดียวเลยนะคะแล้วก็เมลอนสมูทตี้เพิ่มโยเกิร์ตค่ะแก้วนี้นะคะก็จะเป็นเมลอนสมูทตี้เฉยๆค่ะเนื้อผลไม้แบบเต็มๆฉ่ำๆค่ะแก้วขนาด16ออนนะคะแล้วก็จะปักขอบแก้วด้วยน้องเมลอนนะคะให้ดูฉ่ำๆค่ะต่อมานะคะจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะจะมีโยเกิร์ตเป็นส่วนผสมด้วยค่ะโดยที่เราจะใช้โยเกิร์ตเป็นรสธรรมชาตินะในคลิปเราจะใช้เป็นของโยลิดานะคะจะใช้3ช้อนโต๊ะนะคะเวลาดื่มเข้าไปเนี่ยมันก็จะเปรี้ยวๆสดชื่นนะคะตัวแรกก็จะหอมหวานค่ะตัวที่มีโยเกิร์ตก็จะแบบมีความแบบเปรี้ยวๆหน่อยจากนั้นก็เทลงไปในแก้วเลยค่ะก็จะได้แล้วนะคะเมนูเมลอนสมูทตี้แล้วก็เมลอนโยเกิร์ตสมูทตี้นะคะที่ยังเหลืออยู่ในโถนะคะคือเราเพิ่มปริมาณไปอีกแก้วหนึ่งนะเราอยากดื่มเป็น3แก้วค่ะตอนที่ปั่นนะคะแต่ว่าก็ใช้อัตราส่วนเดียวกันนะคะนี่ค่ะได้แล้วค่ะ